มีชิปไลท์ด้วยเป็นไงสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel D Big Bike นะครับวันนี้ตามคำเรียกร้องนะครับพามาชมตระกูล YZF อีกแล้วก่อนหน้านี้จะเห็นเฉียวๆตานะครับ Yamaha YZF R6 Yamaha YZF R1 วันนี้พามาดูในน้องเล็กหน่อยอาจจะยังไม่เล็กสุดนะครับเพราะถ้าเล็กสุดนั่นคือ Yamaha YZF R15 แต่เจ้าคันข้างหน้านี่คือ Yamaha YZF R3 R3 นี่ก็ถือว่าเป็นคลาสNew Entry ของคนที่คิดจะเริ่มเล่น Big Bike เลยก็ได้นะครับเพราะถือว่าในคลาส 300cc ก็เหมาะแก่การเป็นคลาสที่เริ่มต้นรวมถึงใช้งานเป็นชีวิตประจำวันได้ซึ่ง Yamaha YZF R3 นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง Parallel Twin นะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 42 แรงม้าที่ 1750 รอบนะครับแรงบิดสูงสุดมาที่ 29.6 นิวตันเมตรที่ 9,200 รอบถือว่าเทียบกันจริงๆแล้วในคลาสของ 300cc ที่มันเป็นคลาสเริ่มต้นเนี่ยทรงที่มันเป็นทรงสปอร์ตงี้ถือว่าเจ้านี้ก็เป็นน้องใหม่โมเดลใหม่ที่มาช้ากว่าเขาเพื่อนแต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่มี CC เยอะที่สุดกับแรงม้าเยอะที่สุดในบรรดาคลาส 300 ในตลาดบ้านเราเลยว่าได้นะครับส่วนใหญ่มันจะไม่เกิน 300 อยู่ประมาณ 299 298 นะครับแต่เจ้านี้มาที่ 320.6 แต่ส่วนใหญ่เขาจะปัดเป็น 321 นะครับระบบส่งกำลังเป็นคัดเปียกนะครับมี6เกียร์1ตบลงนอกนั้นงัดขึ้นเหมือนมอเตอร์ไซค์ผู้ชายปกตินะครับชุดขับ Final Drive ด้วยสเตอร์นะครับก็โซ่สเตอร์เหมือนรถปกตินะครับก็ไม่ได้ถือว่าพิสดารอะไรไม่ได้ถือว่าแปลกอะไรนะครับมาดูกันต่อที่ดีไซน์โดยรวมนะครับดีไซน์โดยรวมเนี่ยถือว่ามีความสปอร์ตมากๆตอนแรกที่ผมเห็นแว็บแรกที่มันออกมาเนี่ยมันมีกลิ่นอายนะครับของ Yamaha YZF R1 กับ R6 ช่วงยุคประมาณ10กว่าปีที่แล้วผสมผสานกันออกมาแต่โอเคขนาดมันอาจจะเล็กลงมาแล้วออกมาหน้าตาอย่างนี้เลยซึ่งถือว่าค่อนข้างสปอร์ตนะครับมีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะดุคล้ายๆกันในตัวรุ่นพี่นะครับระหว่างนี้ผมขออนุญาตสตาร์ทรถวอร์มไว้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวพออุณหภูมิมันได้ที่ปกติแล้วเดี๋ยวผมเร่งให้ฟังอีกทีนึงนะครับมาดูกันต่อนะครับของติดรถเนี่ยถือว่าใส่ของมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับมาดูกันที่ชุดล้อหน้าเลยแล้วกันชุดช่วงล่างล้อหน้านะครับมีจานดิสอยู่ฝั่งขวานะครับเป็นดิสเดี่ยวเบรกเป็นคาลิเปอร์2พอร์ตนะครับเป็นแอ็กเซลเมาส์อยู่ฝั่งนี้วงล้อขอบ17นะครับนะตัวล้อแม็กอันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ๆเลยนะสดๆร้อนๆเลยมีระบบเบรก ABS เป็นมาตรฐานนะครับโชคหน้าเป็นเทเลสโคปิกธรรมดาต่อมาดูในช่วงท้ายนะครับท่อวางอยู่ตำแหน่งข้างขวาข้างเดียวนะครับเป็นท่อออกข้างอย่างนี้นะครับแล้วก็ล้อหลังนะครับสวิงอาร์มหลังยังเป็นดับเบิลสวิงอาร์มคู่นะครับจานดิสอยู่ฝั่งขวาปกตินะครับเซ็นเซอร์จับความเร็วล้อหลังก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับตัวปั๊มเบรกก็จะอยู่หลังโดนท่อเสียบังหน่อยอยู่ตำแหน่งนี้นะครับถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยจะไม่เห็นเลยเพราะโดนท่อบังนะครับอยู่ตำแหน่งนี้เป็น Excel Mouse พอร์ตเดียวนะครับแล้วมาดูกันที่ไฟส่องสว่างกันหน่อยดีกว่าไฟหน้าเนี่ยจะเป็นติดข้างดับข้างนะครับจะอารมณ์เหมือนคล้ายๆในตัว R6 นะครับที่ว่าข้างขวานี่เป็นไฟต่ำส่วนข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นไฟสูงก็คือเวลาเปิดไฟพาร์ทมันก็จะเป็นอารมณ์นี้ครับหรือเปิดค้างแล้วก็จะมีไฟหลีอยู่ตรงกลางนี่นะครับอยู่ตรงกลางนี่เลยแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่แก้มข้างเลยอยู่แก้มข้างซ้ายขวานะครับมันจะยื่นออกมาแล้วก็กระจกนะครับกระจกสไตล์รถสปอร์ตมันจะเป็นกระจกจับอยู่ที่หูนี่นะครับแต่มันมีรายละเอียดตัวหนึ่งนะที่ผมก็นั่งชอบในตัวนี้นะครับคือรายละเอียดเรื่องกระจกบางคนบอกกระจกดูไม่ค่อยผิดปกติอะไรนี่ก็พับได้แต่ผมชอบตรงที่ว่าในหลายๆรุ่นเนี่ยคลาสอารมณ์ประมาณเนี้ยมันจะยังไม่มีตำแหน่งล็อกบางทีเคยเห็นไหมครับกระจกบางคันเนี่ยข้างซ้ายอยู่ท่านี้ส่วนอีกข้างขวาเลยไปนู่นเลยเพราะว่ามันเหมือนมันสามารถปรับได้ตามตำแหน่งเนี้ยแล้วคนก็ไปสไลด์ปรับตรงนี้ทีหนึ่งแต่เจ้า R3 วันนี้มันจะเป็นตำแหน่งที่มันล็อกเลยเนี่ยง่ายๆนะครับเนี่ยพอผมใช้นิ้วดันออกไปนะครับมันจะกลึบล็อกอยู่ที่ตำแหน่งนี้เลยนะครับนี่คือเอาง่ายนะตัวก้านจะฟิกอยู่ที่ตำแหน่งนี้มันจะไม่ปรับซีซัวได้นะครับแล้วก็เราสามารถมาเลื่อนตรงจอยตรงนี้ได้แทนเวลาปรับองศากระจกนะครับก็ถือเป็นรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ส่วนใหญ่จะเจออยู่ในพวกตัวใหญ่มากกว่าส่วนชิวหน้าก็มีความสปอร์ตนะครับมีความโด่งอยู่นิดนึงอารมณ์ถ้าเกิดคนเป็นสายหมอบนอนกระถางเนี่ยอาจจะต้องซื้อชิวที่มันโด่งขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นชิวแต่งนะครับมันก็จะดูสวยขึ้น
ต่อมาดูที่ไฟท้ายนะครับไฟท้ายนี่ก็จะเป็นสามเหลี่ยมอันเล็กๆอยู่ตำแหน่งนี้นะครับพอเวลาเราแตะเบรกนะครับมันโอเคมันก็ส่องสว่างขึ้นทั่วไปนะครับคันนี้มีการอัปเกรดนะครับใส่ท้ายสั้นแล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งเป็นไฟเลี้ยว LED นะครับก็อยู่ตำแหน่งนี้ถ้าของเดิมมันจะยื่นยาวๆกว่านั้นหน่อยแล้วผมข้อไม่ดูเลยแล้วกันถือว่าไม่สูงเลยอยากบอกว่าเป็นบิ๊กไบค์ที่ไม่สูงเลยนะครับแต่โอเคโดย300เนี่ยฟิลขามันจะประมาณนี้แล้วล่ะส่วนสูงผม168นะครับถ้าเอาขาขวาและขาซ้ายลงพื้นเนี่ยลง2ข้างส้นเท้าถึงพื้นนะครับเนี่ยสังเกตว่าส้นเท้าผมถึงพื้นเลยนะครับถือว่าไม่ค่อยสูงมากส่วนใหญ่ถ้าคลาส6-700มันก็จะขย่งมานิดนึงตัวพันก็จะขย่งขึ้นมาอีก1,000 กว่ามันก็จะปลายเท้าจิกเลยตามสเกลของรถนะครับแต่ก็ถือว่านับตัว300ก็ถือว่าค่อนข้างคล่องตัวถือว่าคนที่ส่วนสูงไม่มากอย่างอารมณ์140ไปปลาย150กว่าเนี่ยใช้เทคนิคสไลด์ก้นนะครับก็คือเอาขาขวามาวางอยู่ที่เบรกส้นเท้าผมว่าถึงพื้นแน่นอนด้วยความสูงที่มันไม่สูงมากนะครับแล้วมันจะมีรายละเอียดตัวหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะฟีลลิ่งขาที่เราหนีบถังเนี่ยมันเป็นฟีลลิ่งที่ค่อนข้างจะคล้ายในรุ่นพี่อย่าง R6 กับ R1 เลยในคลาส300ทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเรียวๆบางๆหน่อยบางทีเราไม่ต้องไปโฟกัสมากเรื่องการหนีบถังนะครับแต่ด้วยเนื่องจากไอเนี้ยผมว่ามันมีความสปอร์ตพอสมควรเลยนะพอเรามาคล่อมเนี่ยสังเกตเนี่ยตำแหน่งแขนกับตำแหน่งหลังเนี่ยในรุ่นอื่นๆมันไม่เหมาะขนาดนี้โอเคไอ้เจ้านี่อาจจะยังไม่เหมาะเหมือนรุ่นพี่ที่อยู่อารมณ์นี้นะครับแต่ถ้าโอเครุ่นอื่นเนี่ยอาจจะแฮนด์คล้ายๆกันองศาแฮนด์คล้ายๆกันแต่มันจะสูงกว่านี้หน่อยหลังมันจะตรงกว่านี้หน่อยนะครับแต่เจ้าเนี้ยมันมีความหมอบนิดนึงทำให้ค่อนข้างมีความสปอร์ตเลยนะครับต่อมาดูที่หน้าปัดเรือนไม้เลยนะครับและเหรียญเรือนไม้ผมว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับบอกค่อนข้างจะครบเลยแหละและที่ชอบที่สุดคืออะไรเห็นตำแหน่งเกียร์นะครับเป็นเครื่องหมายลบนะตอนนี้ผมเข้าเกียร์ว่างอยู่นะครับสังเกตว่ามันจะเป็นเครื่องหมายลบกับ N สีเขียวพอผมเนี่ยกำคัดตบ1ปุ๊บโชว์ขึ้นมา1นะครับแล้วถ้าเกิดเรางัดถึง6มันก็จะขึ้นถึงเลข6เลยซึ่งในคลาสของมันเนี่ยส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยมีบอกนะครับแล้วก็นี่ความเร็วเป็นดิจิตอลนะครับสามารถปรับเป็นกิโลเปอร์อาวได้ไมล์เปอร์อาวได้เป็นตัวเลขนะครับอันนี้เป็นไมล์รวมทั้งหมดนะครับก็ 7,000 กว่าโลนะครับณตอนนี้ฝั่งซ้ายนี่เป็นวัดรอบและชอบอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับมีชิปไลท์ด้วยเป็นไงพอผมลากมาประมาณแถวเกือบแรงม้าสูงสุดเนี่ยสังเกตว่าชิปไลท์จะโชว์นะครับก็ถือว่าอารมณ์พวกสายลากสับเกียร์นะตอนแรงม้าสูงสุดมันก็จะมีตำแหน่งบอกโชว์นี้นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นไฟเกียร์ว่างอย่างที่บอกนะครับแล้วก็พวกไฟสูงทั่วไปรวมถึงไฟเลี้ยวนะครับต่อมานี่คือระดับเกณฑ์น้ำมันนะครับตอนนี้มีน้ำมันอยู่ครึ่งถังมันจะมีขีดบอกนะครับนาฬิกาดิจิตอลนะครับรวมถึงอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นตอนนี้อยู่ตรงกลางก็คือถือว่าเป็นอุณหภูมิปกติละแล้วตรงนี้จะเป็นไฟ ABS นะครับเนื่องจากผมเพิ่งสตาร์ทมันเลยโชว์อยู่ออกตัวมันก็ดับปกตินะครับแล้วมันก็จะมีพวกเนี่ยไฟแรงดันขึ้นอยู่ตรงแรงนี้ต้องดับเครื่องนะพอแรงดันตกมันก็จะโชว์แต่พอเราสตาร์ทใหม่สังเกตเมื่อกี้มีปิ๊บมีไฟเครื่องยนต์อยู่ตำแหน่งนี้นะครับแล้วมันจะมีรายละเอียดจุดหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับเห็นไฟออยล์กระพริบนี่ไหมมันเป็นไฟเตือนให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องคือถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วมันก็จะมีโชว์นะครับเวลาเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเราก็ต้องล้างไฟตรงนี้ด้วยแต่เนี่ยผมยังไม่ล้างเดี๋ยวมาล้างให้ดูตอนนี้เลยนะกดที่ปุ่มซีลด้านข้างเนี่ยนะมันจะมีรีเซ็ตกับซีลนะครับพอเรากดไปเรื่อยๆมันจะมีทิป1ทิป2แล้วก็อันนี้ค่าเอเวอเรสต์นะครับอันนี้เห็นไหมฮะมันจะอยู่ที่ว่าทิปงงบางคนงงทำไมมีทิป1ทิป2และทิปเฉยๆไอเนี้ยน้ำมันเครื่องรอบนี้วิ่งมา 5,000 กว่าโลแล้วพอเรากดค้างรีเซ็ตนะครับมันจะกระพริบแล้วกดค้างไปอีกทีหนึ่งมันจะเป็นอีกจังหวะหนึ่งนะครับมันก็เหมือนเลือกแล้วก็กดอีกหนึ่งจะเหลือ0ละอันนี้เหลือ0สังเกตว่าออยจะไม่กระพริบแล้วพอเราวิ่งอีกประมาณ5,000 โลเดี๋ยวมันก็เตือนใหม่มันก็ถือว่าเป็นตัวรายละเอียดค่อนข้างดีนะในรุ่นอื่นยังไม่ค่อยเห็นนะครับอันนี้ก็คือเป็นโดยรวมของมุมของคนขับนะครับหน้าปัดเลื่อนไม้แล้วก็ท่านั่งต่อมาที่คนอยากดูนะครับคนซ้อนเหมือนเดิมแต่ผมซ้อนให้ดูนะครับเจ้า R3 เนี่ยมันมีความสปอร์ตมากเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับเบาะมันเป็นเบาะ2ชั้น2ตอนนะคนซ้อนจะสูงขึ้นมามากกว่าคนขับนะครับรู้สึกสูงเลยแหละผมว่าสูงเลยนะครับแต่โอเคอาจจะยังไม่สูงเท่ารุ่นพี่แต่ก็สูงขึ้นมาระดับหนึ่งถ้านั่งยังคงพอโอบเอวได้อยู่โอเคคนขับอาจจะหมอบแต่มันยังไม่ได้หมอบมากเหมือนตัวรุ่นพี่นะครับก็ถือว่ายังพอโอบเอวได้อยู่จะนั่งท่านี้ก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับถ้าเกิดคนขับหมอบแล้วก็อยู่ท่านี้ไปเลยก็ถือว่าถามว่านั่งสบายไหมสไตล์เบาะรถสปอร์ตนะครับบางๆเล็กๆไม่ค่อยได้สบายมากแต่ก็ดีกว่าไม่มีให้นั่งนะครับซึ่งเจ้า Yamaha YZF R3 นะครับถามว่าเหมาะกับโจทย์กลุ่มไหน
อารมณ์คนที่อยากเล่นบิ๊กไบค์คันแรกไม่เคยขับบิ๊กไบค์มาก่อนเลยถือว่าเป็นโจทย์ที่น่าสนใจเพราะว่า1มันขับไม่ยากกำลังดีถือว่ายังอยู่ในรถที่ยังคอนโทรลง่ายนะครับคนที่ไม่มีทักษะยังถือว่าคอนโทรลง่ายอยู่แล้วก็ด้วยความที่มันซื้อง่ายขายคล่องเนื่องจากเนี่ยรถใหม่แสนปลายๆนะครับมือ2คันนี้แสนกว่าบาทผ่อนเดือนนึงรู้สึกเนี่ย2-3 พันเองมั้งเนี่ยผ่อนเดือนหนึ่ง3,000 กว่าบาทนะครับถือว่ามันไม่หนักมากหรือว่าอารมณ์คนซื้อเงินสดแสนกว่าบาทซึ่งถามว่าด้วยราคาเนี่ยขับสักพักหนึ่งอยากจะขยับรุ่นไปเล่น R6 R1 ถึงเวลาอนาคตอยากจะขายนะครับมันเป็นรถที่ซื้อง่ายขายคล่องและเป็นที่ต้องการของตลาดพอสมควรนะครับอนาคตเบื่อเราอยากจะขายบอกได้เลยว่ามีคนรอช้อนแน่นอนอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมว่าในคลาส300เนี่ยคลาสอยู่ประมาณเนี่ย200 300 400 500เนี่ยมันเป็นรถที่ซื้อง่ายขายคล่องอีกจุดหนึ่งคือมันเป็นรถที่เราสามารถใช้งานจริงเป็นชีวิตประจำวันได้นึกออกไหมครับบางทีเราบอกว่าอยากเล่นบิ๊กไบค์แต่เราจะขี่ทำงานอยู่สุขุมวิทรถติดตลอดเวลาเนี่ยเอาบิ๊กไบค์จ๋าพวก600 800จริงๆถามว่าไปได้ไหมไปได้แต่โอเคด้วยความที่ว่ามันขนาดใหญ่แล้ววิ่งรถติดอาจจะเหนื่อยแต่พอมาเป็น R3 เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้อึดอัดมากนะครับวิ่งกรณีรถติดซึ่งเจ้า R3 เนี่ยบอกจะอารมณ์ออกทริปนะครับขี่เป็นกวนขี่เป็นกลุ่มออกทริปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยก็ถือว่าทำได้ไม่ได้ขี้เหร่นะครับความเร็วร้อยกว่ามันไปได้สบายแล้วล่ะก็ไปเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอ่ะอุณหภูมิตอนนี้ร้อนได้ที่นะพัดลมทำงานหลายรอบแล้วเดี๋ยวผมเบิ้ลเครื่องให้ฟังเลยแล้วกันอันนี้ท่อเดิมๆนะครับบางคนเนี่ยมันจะมีโจทย์หนึ่งนะครับบางคนบอกว่าเปลี่ยนท่อมาแล้วไปเปลี่ยนสลิปออนนะครับทำไมเสียงมันดังเท่ากับท่อเดิมเลยเพราะว่าเจ้านี่ครับสังเกตว่ามันมีพักล่างอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเนี่ยเป็นพักล่างลูกใหญ่ๆเลยแล้วก็ปลายสลิปออนถ้าเราเปลี่ยนแค่ปลายอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยมันจะยังไม่ดังเพราะเจ้านี่ยังซับเสียงอยู่แต่ถ้าเกิดเราตัดเชื่อมตั้งแต่ท่อนนี้มายิงยาวเลยลั่นแน่นอนเสียงออกมาเป็นลูกเลยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของท่อไอเสียวันนี้ก็โดยรวมนะครับพามาชมกับ Yamaha YZF R3 สำหรับคนที่อยากดูราคาและรายละเอียดตารางผ่อนนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างหรือว่าเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.dbigbike.com นะครับหากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาคำว่า R3 มือ 2คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับยังไงวันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนวันหน้ามิ้งลาดีผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับขับขี่ปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับเวลาเราแตะเบรกมันก็เป็นไฟเบรกในตัวนะครับมันก็ต้องเป็นไฟเบรกในตัวนะค้นหาคำว่า R3 มือ 2คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับยังไงยังไม่ได้เบิ้ลเครื่องให้ฟังเลยยังไม่เบิ้ลเครื่องให้ฟังเลยเดี๋ยวตัดท่า